จิ๊บว่าของจิ๊บน่าจะเหมือนทอมทุกคนตรงที่แบบผู้ชายก็จะรู้สึกว่าเปลี่ยนทอมให้เป็นเธออันเนี้ยก็จะไม่ชอบที่สุดแฟนเรียนดาวองกูไปรอรับแฟนแล้วก็เดินไปแล้วก็แบบเฮ้ยมีใครสั่นว่ะพี่นี้เท่าไหร่อ่ะทำหน้าจริงจังทำหน้าจริงจังใส่ชุดนักเรียนโฟกัสกับชีวิตคู่จะเลิกแบบเจ้าชู้แล้วเราก็จับได้ว่าเขาอะสวัสดีค่ะกลับมากับรายการถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บตอบปั๊บแบบมากับพี่จิ๊บนภาค่ะสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานนะคะคุณจิ๊บไม่ได้เจอกันในรายการไม่ได้เจอกันในรายการนานแล้วครับคุณจิ๊บนี่ถือว่าเป็นแขกรับเชิญทองวินเวตตี้คนแรกเลยที่เคยมาในตอนนั้นตอนนั้นนี่คือเพิ่งแปลงเพศสื่อใหม่ๆเลยไหมตอนนั้นหรอยังไม่ได้แปลงดิเฮ้ยแปลงยังวะอ๋อแปลงแล้วทำไมกูจำไม่ได้มันนานมันนานจริงๆนี่คุณแปลงหรือยังคะเนี่ยหรือยังไม่แปลงตอนนั้นใหม่เลยน่าจะปีแรกอันนี้ปีที่3แล้วปีที่3ดีค่ะเพราะวันนี้คำถามเราก็จะได้ล้วงลึกพี่จิ๊บกันหนึ่งคิดว่าอะไรคือส่วนที่ยากที่สุดในการที่จะแปลงเพศของตัวเองคะไม่รู้สึกว่ามันยากรู้สึกว่าต้องมีเวลาแล้วก็มีเงินคุณจิ๊บที่ใช้เวลาในการแปลงเพศทั้งหมดระยะเวลาเท่าไหร่คะกว่าจะคอมพลีทเลยตั้งแต่สเต็ปแรกจนถึงสเต็ปสุดท้ายใช้เวลาประมาณ7 ปีโอ้เพราะว่าเว้นช่วงไปหาเงินถูกต้องเพราะว่าเงินมันคำถามต่อไปค่ะตั้งแต่ทำจู่มาแล้วมีความรู้สึกเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้างก็รู้สึกว่าฟูลฟิลตัวเองมากขึ้นรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ว่าแค่เรื่องเซ็กไลฟ์อย่างเดียวมันรวมไปถึงการที่เราจะใช้ชีวิตเหมือนผู้ชายคนนึงก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำจะถอดเสื้อผ้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเรารู้สึกว่าเราสบายตัวมันอยากมีอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกแต่หลักๆเลยก็คือใช้เย่ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะยังทำจู่ไหมคะก็ทำครับยังทำอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียใจเลยที่ตัดสินใจทำก่อนมีจู่กับหลังมีจู่ตอนไหนฟินกว่ากันถ้าเรื่องเซนเซชันนะก่อนมีเพราะว่าต้องคิดอย่างนี้ว่าเวลาเราไปผ่าตัดเนี่ยย้ายอะไรมาเหมือนคุณตัดนมมาเวลาคุณจับคุณจะชาใช่ไหมแต่ถามว่าคุณยังรู้สึกอยู่ไหมคุณยังรู้สึกแต่พอชาเนี่ยคุณรู้สึกน้อยลงแล้วตอนนี้ยังชาอยู่ไหมคะมีชาบางจุดเคยได้ยินมาว่าจุดเสียวของผู้ชายแท้อยู่ที่ปลายแต่จุดเสียวของทรานแมนอยู่ที่โคนจริงไหมรู้มันอยู่มั่วๆกันไปหมดกระจายบางวันอยู่ตรงนี้บางวันอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเสี่ยวตรงไหนก็ได้เลยไม่ใช่มันไม่ได้แบบไม่เสี่ยวตรงไหนก็ได้แต่ว่าบางวันมันอาจจะแบบอยู่ตรงลำมันต้องแบบกระแทกเหมือนสั่นไปแบบตรงโคนเงี้ยก็ถึงจะรู้สึกหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่มีจุดที่แน่นอนเหมือนตอนก่อนเราจะทำเพราะว่าตอนก่อนทำเนี่ยจะรู้ว่าตรงไหนอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้แล้วความเสียวนี่เสียวเหมือนกันไหมอันเนี้ยเวลาฟินเหมือนกันแต่ว่าเวลาเสียวก็ต้องบอกว่าก่อนมันเสียวกว่าอันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกเสียวปนชาบางจุดอะไรอย่างเงี้ยช่วยตัวเองบ่อยไหมสถิติที่ทำได้เยอะที่สุดคือเท่าไหร่ใน1 วันอยากรู้ว่าก่อนก็ได้ก่อนและหลังก่อนและหลังก่อนตอนเทคฮอร์โมนใหม่ๆเหรอคือวันนึงก็หลายรอบอยู่นะแบบ4-5 รอบอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันแบบอันนี้มันแบบมันกระสับกระส่ายมันกระหือรืออะไรอย่างงี้อะไรวันนั้นชอบน้องสาวแบบไหนมีคนดูเกลี้ยงเราเกลี้ยงเท่านั้นเกลี้ยงเพราะว่าไม่รู้สึกว่ามันสะอาดดีมีมุมมองความคิดอย่างไรกับอาชีพเซ็กซ์เวิร์กเกอร์คะเราแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้ติดนะที่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรเราคิดว่าเราให้เกียรติเป็นเสมือนอาชีพหนึ่งแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบคือมันก็แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนหนักไม่เอาเบาไม่สู้หาเงินมาง่ายๆทำงานหนักไม่เอายอมเลือกวิธีที่มันได้เงินมาง่ายถูกไหมล่ะถ้าได้เขียนบทเรียนเพศศึกษาจะอยากเขียนเรื่องอะไร ก็ปกติแล้วเพศศึกษาเนี่ยก็จะบอกถึงวิธีการป้องกันอนาโตมีต่างๆของเพศหญิงเพศชายใช่ไหมครับถ้าเป็นจิ๊บคนจะน่าจะไปเพิ่มบทที่
เกี่ยวกับเรื่องทอมทานขึ้นมา วิธีการเซฟเซ็กของทอมทานเพิ่มในส่วนของทอมทานขึ้นมาเพราะว่าตอนสมัยเราเด็กๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันทำกันไงวะ บอกเพื่อนก็ไม่ถามไม่ตอบกูด้วย ไม่ตอบกูด้วยกักกูด้วย กักกูด้วยกักกู ไม่อยากรู้อะ เคยโดนคุกคามทางเพศไหม ส่วนใหญ่อะเวลาโดนผู้หญิงคุกคามอะก็เรียกว่าคุกคามแหละก็จะไม่ได้รู้สึกว่าโดนคุกคามเท่าไหร่ ชอบ ชอบเลย หน้าตาแบบจอย ไม่ถือ แต่ถ้าสมมติว่าแบบผู้ชายเวลาเหยียดเพศเราก็จะรู้สึกว่าอันนั้นคือการคุกคามอะไรอย่างงี้ เข้าใจคำพูดบูลลี่ที่โดนมาแล้วคิดว่าไม่โอเคมากที่สุดคือ คิดว่าของจิบาน่าจะเหมือนทอมทุกคนตรงที่แบบผู้ชายก็จะรู้สึกว่าเปลี่ยนทอมให้เป็นผู้อันเนี้ยก็จะไม่ชอบที่สุด เคยโดนไหม เคยโดน เขาพูดใส่เลยเหรอ อันนั้นตอนประมาณแบบมต้นมั้งหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอด้วยความที่เราอาจจะอยู่หญิงล้วนด้วยแล้วเราเริ่มโตขึ้นเราเลือกสังคมที่จะอยู่ เราไม่เลือกไปรับสังคมเนกาทีฟแบบนั้นมันเลือกรับพลังงานดีๆมากกว่า แต่จริงๆแล้วเรื่องบูลลี่อ่ะผมว่าคนส่วนใหญ่โดนบูลลี่เพราะว่าพยายามจะไปอยู่ในสังคมที่ไม่ใช่สังคมของตัวเองเขาไม่ได้เกิดมาอยู่ในสังคมนั้นแต่พยายามจะเอาตัวเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นมันก็กลายเป็นว่าโดนบูลลี่โดนจับผิดว่าเฮ้ยมึงรวยจริงรวยไม่จริงทำไมมึงรวยทำไมหน้าตามึงไม่สวยเลยอะไรเงี้ยก็จะโดนบูลลี่มันไม่ใช่สังคมที่เขาควรจะอยู่แต่เขาอยากจะอยู่ เข้าใจ เออ แล้วคิดว่าสังคมทอมในปัจจุบัน สังคมทอมในอดีตต่างกันไหม ถ้าเอาจริงๆนะถ้าเปรียบเทียบกับสังคมกระเทยสังคมกระเทยจะมีความร่วมมือกันจะมีความแบบเคารพกันมากกว่าแต่สังคมทอมก็คือรู้สึกว่าต้องแข่งกันต้องอะไรกันไม่ค่อยซัพพอร์ตกันเท่าที่ควรคนที่ซัพพอร์ตก็มีแต่อันนี้เราพูดหมายถึงว่าโดยรวม ปกติชอบดูหนังโป๊ประเทศอะไร ฝรั่ง แบบ ฝรั่ง บอล แบบอเมริกายุโรปเลยแบบเนี้ย แล้วดูเป็นแบบหญิงชายหญิงหรือชาย หญิงชาย หรอ ฝรั่งเหรอ หรอคือ มันจะเหมือนตะโกนแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นจะแบบว่าในลำคอ อ๋อคนนกนั่งแอนติกอร์ แล้วเป็นคนใช้เซ็กทอยไหม ตอนยังไม่ทำก็คือมีใช้บ้างเด็กๆอ่ะชอบซื้อจำได้ใส่ชุดนักเรียนอ่ะไปเยาวราชไปคลองถมแล้วมันจะมีแผงอย่างเงี้ยที่ขายอ่ะแฟนเรียนดาวองกูไปรอรับแฟนแล้วก็เดินไปแล้วก็แบบเฮ้ยมีไข่สั่นว่ะกระปอกนิ้วอยากซื้อก็เลยแบบพี่นี่เท่าไหร่อ่ะทำหน้าจริงจังทำหน้าจริงจังใส่ชุดนักเรียนพี่นี่เท่าไหร่อ่ะเขาบอกว่า200เอาเงินวางก็ หยิบไปเลยเหรอ หยิบเลย เขิน รีบทำเข้มเดี๋ยวเขาจะไม่ต้องถามเพิ่มเติมมึงเอานี้แหละอะไรเงี้ย แล้วเคยใช้ที่เป็นกางเกงไหม เคยใช้แต่ว่าไม่ฟีล หรอ มันไม่จอยเหรอ มันไม่รู้สึกอ่ะมันเหมือนแบบเราไม่รู้เราจับฟีลไม่ได้ก็ไม่ใช่ แล้วคิดว่าประเทศไทยควรผลักดันเซ็กทอยให้ถูกกฎหมายไหมคะ คือจริงๆผมว่าผลักดันไปเถอะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันไม่ทำให้มันถูกกฎหมายมันก็ยังขายในตลาดข้างนอกอยู่ดีอ่ะมันไม่ยอมผลักดัน เพราะว่าอาจจะยังไม่มีใครได้ประโยชน์จากการที่ผลักดันมัน เข้าใจ ดูคลิปโตครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ 15มั้ง15ก็โตแล้ว โตแล้วไม่ได้เด็กขนาดนั้นม.1อาจจะมีแบบแวบๆว่าเขามาจีบกันมีแฟนแต่เอาจริงๆแล้วลึกๆแล้วกูยังวิ่งเล่นกับเพื่อนอยู่เลยอ่ะ หรอยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยหรอ ยาม.1ยังดิ แล้วเพศสัมครั้งแรกเมื่อไหร่ 14ก็ม.3 ม.4แล้วคือเข้าใจฟิลป่ะเวลาเราแบบเด็กๆอ่ะมันจะไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรแบบนั้นเลยเราคิดว่ามันเป็นฮอร์โมนด้วยเพราะว่าพอสมมติว่าฮอร์โมนเราแบบเกิดเราเป็นสาวเร็วอ่ะแน่นอนมันมีเรื่องอย่างนี้เข้ามาอยู่แล้วแต่อันเนี้ยที่ไม่คิดไม่ใช่ว่าไม่อยากรู้แต่มันไม่มีความรู้สึกแบบเรามีอารมณ์อ่ะ เล่าเรื่องประสบการณ์ความรักที่เท่ที่สุด ความรักที่แย่ที่สุดเรารู้สึกว่าตอนนั้นแบบมันเป็นหลุมดำในชีวิตเลยนะมันแบบแย่ไปในทุกๆเรื่องดีกว่ามันไม่ใช่ว่าแย่เรื่องนั้นเรื่องเดียวแต่มันเป็นจังหวะชีวิตที่แบบเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วเราต้องการจะทำงานโฟกัสกับงานโฟกัสกับชีวิตคู่จะเลิกแบบเจ้าชู้แล้วโอเคโฟกัสที่คบทีละคนเราก็จับได้ว่าเขาอะขายตัวคือเราไม่ได้รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่มันด้วยความที่เราเหมือนเราจะทำอะไรสักอย่างเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพร้อมแล้วเราตั้งใจจะทำแต่ว่าสิ่งที่เราวางไว้มันก็รู้สึกว่ามันเฟลแล้วตอนที่จับได้เขาขายตัวแบบนี้ มันไม่ได้จับได้งั้นเพราะเขาก็ไม่ยอมรับแต่ว่าเรารู้แหละเราเห็นได้จากอะไรหลายๆอย่างว่ามันเป็นความจริงเราก็ถามเขาว่าแบบถ้าสมมุติว่าเลิกอ่ะก็รับได้นะก็ไปกันต่อแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ยอมรับอ่ะ
มันก็คงต้องแค่นี้ อ่า เพราะว่าเราคงไม่สามารถคบกับคนโกหกต่อไปได้ มีเงินแต่ไม่มีเวลากับมีเวลาแต่ไม่มีเงินจะเลือกอะไร เลือกมีเวลา เพราะว่าชอบใช้ชีวิตในแบบของตัวเองมากกว่า คืออันนั้นในมุมนั้นคือมันเหมือนมันมีเงินก็จริง แต่เราไปใช้เงินไม่ได้ดังนั้นอ่ะมันทำให้เราไม่เป็นตัวเองอ่ะดังนั้นเราไม่เลือก คิดว่ามีวิธีจัดการกับคนท็อกซิกยังไง ก็คือต้องตัดเอาไปจากชีวิตก่อน อืม ถ้ายังไม่หยุดก็ต้องด่ามันด้วย ก็ต้องด่าด้วย เราไม่เก็บเขาไว้ในชีวิตอยู่แล้ว ถ้าเป็นสไตล์นี้ก็จะปล่อยเงียบๆไปก่อน แต่ถ้าไม่หยุดต้องมีการคุยการด่านิดนึงพูดตรงๆมันไม่ใช่ด่าแวดๆแต่แบบควรจะต้องบอกให้เขารู้มันไม่ใช่การมันนั่งเคลียร์มายกันว่าเนี่ยฉันเป็นอย่างนี้เธอเข้าใจฉันผิดนู่นนั่นนี่มันไม่มีการเข้าใจผิดหรอกถ้าในความสัมพันธ์แบบบูชิดแบบเนี้ยเนี่ยหรอปะ คิดว่าคนที่ไม่เคยพูดถึงคนอื่นในแง่ดีเลย ปัญหาในจิตใจเขาเกิดจากอะไร เกิดจากการที่ว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ภูมิใจในตัวเองแล้วเขาก็ไม่สามารถยอมรับตัวเองได้เขาเลยอิจฉาที่คนอื่นสามารถเป็นตัวเองได้ตลอดเวลาหรืออิจฉาคนอื่นที่มีโอกาสที่ดีกว่า หรือตัวเองไม่ได้รับโอกาสที่เขาควรจะได้รับคิดว่ามันมาจากแบบเนี้ยในชีวิตเคยเจอ2 คนแล้วนะที่ไม่เคยพูดถึงใครในแง่ดีเลย พูดมา10 คนทุกคน ก็คือเบคกับวิว ไม่ใช่คือทุกคนเที่ยหมดเลยก็คือเราจะเห็นได้เลยว่าชีวิตเขาไปได้ไกลกว่านี้เยอะๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสกุลเขาเอง แต่ว่าสุดท้ายเขาก็อะไรก็ไม่รู้เป็นได้อยู่แค่เนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นข้อจำกัดเขาที่เขาไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วก็ไม่ appreciate เวลาคนอื่นได้ดีมันก็กลายเป็นว่าทำให้เขาไม่มีความสุขแล้วเขาต้องพูดถึงในมุมเนกาทีฟของคนอื่นตลอดเวลามันก็เลยทำให้เวลาที่คนอยู่กับเขาแล้วรู้สึกไม่สบายใจมันก็จะเขาก็จะแผ่พลังงานอย่างนั้นออกมาได้ง่ายๆข้อสุดท้ายคิดว่าในชีวิตของตัวเองที่ผ่านมายังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำตามที่ตัวเองต้องการบ้างสิ่งที่ยังไม่คอมพลีทก็คือแบบเหมือนฟรีดอมฟรีดอมที่แบบจะไปไหนทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเป้าหมายในเรื่องของงานมากกว่าที่ยังไม่ achieve ก็คือคุณอยากมีอิสรภาพทางการเงินเองนั่นแหละ ทุกคนต้องการอิสรภาพทางการเงินค่ะต้องการเงินค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะต้องการเงินค่ะถูกต้องค่ะโอเคแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ